ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าหลอนวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของนายบุญเพ็งชายที่ถูกขนานนามว่าเป็นฆาตกรฆ่ายัดหีบคนแรกของไทยคดีของนายบุญเพ็งนี้ถือเป็นคดีที่อื้อฉาวไปทั่วทุกมุมเมืองแม้เรื่องราวจะผ่านมาเป็น100 ปีแล้วแต่ก็ยังมีการพูดถึงความโหดเหี้ยมของฆาตกรอมนุษย์คนนี้มาจนถึงปัจจุบันย้อนกลับไปในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6ในจังหวัดนนทบุรีชาวบ้านที่ใช้เส้นทางเรือสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยาได้เห็นหีบเหล็กปริศนาลอยขึ้นมาเหนือน้ำที่บริเวณหน้าวัดไซมาและได้คิดว่าข้างในคงจะมีสิ่งของมีค่าจึงได้พากันเก็บขึ้นมาแต่เมื่อเปิดหีบออกก็ถึงกับต้องผงาดเพราะสิ่งที่อยู่ภายในนั้นไม่ใช่สมบัติแต่เป็นร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวนิรนามที่ถูกคลุมด้วยมุงพร้อมกับอิฐอีก8 ก้อนภายในหีบตำรวจคาดการณ์ว่าอาจจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า7 วันข่าวการฆ่ายัดหีบโด่งดังไปทั่วทั้งเมืองหนังสือพิมพ์ต่างลงข่าวพาดหัวเพื่อจะตามหาญาติของผู้ตายแต่หลังจากลงข่าวหนังสือพิมพ์ได้ไม่นานก็ได้ทราบว่าผู้ตายคือนางปลีกและเมื่อสืบสาวราวเรื่องก็ได้ทราบตัวฆาตกรนั่นก็คือนายบุญเพ็งอดีตพระวัดสุทัศน์เทพวรารามนายบุญเพ็งเป็นลูกครึ่งจีนลาวเกิดที่ท่าอุเทนมณฑลอุดรต่อมาเตี่ยของเขาก็ได้ส่งมาอยู่ที่พระนครกับ2 ตายายบุญเพ็งมีความชอบส่วนตัวในเรื่องการทำคุณไสยมนต์ดำเขาจึงไปขอเรียนวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำกับตาไพร่สัปเหร่อวัดไผ่เคาะซึ่งเป็นสัปเหร่อที่มีวิชาอาคมรวมไปถึงศาสตร์หมอดูการทำเสน่ห์ยาแฝดและเชี่ยวชาญด้านการปราบพูดผีปีศาจเมื่ออายุได้20 ปีบุญเพ็งได้บวชเป็นพระภิกษุที่วัดเทวราชกุญชรแต่ด้วยพฤติกรรมที่ผิดวินัยจึงถูกขับไล่ออกจากวัดเขาจึงได้มาขอจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามโดยให้คำมั่นสัญญากับเจ้าอาวาสว่าตนจะประพฤติดีในเวลา9 ปีที่ครองผ้าเหลืองพระบุญเพ็งชื่นชอบในไสยศาสตร์มนต์ดำฝังรูปฝังรอยและวิชาหมอดูจนมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากโดยเฉพาะลูกศิษย์ผู้หญิงที่มีฐานะร่ำรวยตลอดเวลาที่อยู่ในวัดเขาได้ปฏิบัติกิจไม่พึงควรเสพเมถุนล่วงอาบัติหลายประการเงินที่ได้จากการดูดวงก็นำมาเล่นพนันนั่นเป็นสาเหตุที่เขาโดนไล่ออกจากวัดอยู่หลายครั้งแต่ด้วยความโลภของพระบุญเพ็งและความอยากได้อยากมีไม่รู้จบจึงทำให้เขาหันมาเป็นฆาตกรโดยเหยื่อรายแรกคือนายหลอมพ่อค้าเพชรพลอยที่ถูกพระบุญเพ็งหล่อลวงให้เข้ามาในกุฏิโดยอ้างว่าต้องการที่จะซื้อเพชรพลอยเมื่อนายล้อมได้เข้ามาข้างในกุฏิพระบุญเพ็งและลูกศิษย์ก็ได้ทำการสังหารนายล้อมพร้อมกับเอาเพชรพลอยและของมีค่าของนายล้อมไปพระบุญเพ็งและลูกศิษย์จัดการหั่นศพนายล้อมแล้วยัดลงในหีบเหล็กก่อนจะทำพิธีสะกดวิญญาณแล้วนำไปทิ้งในคลองที่ลับตาคนแต่เมื่อเวลาผ่านไปน้ำในคลองได้แห้งลงก็มีคนไปพบหีบศพนายล้อมแต่ด้วยข้อจำกัดด้านการสืบสวนคดีในยุคนั้น
จึงไม่สามารถสืบหาหลักฐานว่าเป็นฝีมือของใครได้และคงไม่มีใครคิดว่าฆาตกรจะซ่อนตัวอยู่ในผ้าเหลืองบุญเพ็งหลอกลวงเงินชาวบ้านจากการดูดวงและใช้ชีวิตมั่วสุมอยู่กับการพนันในขณะที่เงินทองเริ่มร่อยหรอก็มีเหยื่อรายใหม่เข้ามาเธอเป็นเศรษฐินีชื่อนางปลีกนางปลีกได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของพระบุญเพ็งจนกลายเป็นคนสนิทและเกิดความเสน่หาเชิงชู้สาววันหนึ่งพระบุญเพ็งได้ออกอุบายให้ลูกศิษย์ไปเรียกนางปลีกมาหานางปลีกที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแต่งองค์ทรงเครื่องออกมาแต่หารู้ไหมว่าพระบุญเพ็งเรียกเธอมาเพื่อสังหารหลังจากที่ลงมือสังหารนางปลีกก็ได้นำศพของเธอใส่ในหีบเหล็กและใส่อิฐลงไป8 ก้อนเพื่อให้ถ่วงน้ำหนักหลังจากนั้นก็ได้จ้างวานรถเจ๊กเข็นหีบเหล็กไปที่ท่าเรือเพื่อนำหีบไปทิ้งกลางลำคลองที่ลับตาคนแต่แล้วเวรกรรมก็ได้ตามทันเมื่อหีบเจ้ากรรมได้ลอยพ้นผิวน้ำขึ้นมาจนชาวบ้านเข้าไปพบเห็นและเกิดเป็นคดีดังนำพาไปสู่การจับกุมตัวนายบุญเพ็งไปดำเนินคดีนายบุญเพ็งได้ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่านายหลอมพ่อค้าเพชรพลอยและฆ่านางปลีกเพื่อปลดทรัพย์ในที่สุดคดีนี้ก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อศาลพระราชอาญาได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนายบุญเพ็งซึ่งเป็นโทษที่สูงที่สุดโดยวิธีการตัดคอวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2462 นายบุญเพ็งถูกนำตัวมาตัดหัวประหารชีวิตที่ลานประหารวัดภาษีมีเรื่องเล่าขานกันว่าในช่วงที่จะเริ่มประหารชีวิตนายบุญเพ็งนั้นเพชฌฆาตได้รำดาบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลงดาบอันคมกริบลงบนคอของนายบุญเพ็งแต่แทนที่คอจะขาดสะบั้นกลับกลายเป็นว่าคมดาบนั้นไม่ได้ระแคะระคายผิวนายบุญเพ็งเลยเพชฌฆาตจึงบอกกับเขาว่ามึงมีอะไรดีให้เอาออกเสียเถอะนายบุญเพ็งจึงคายพระออกมาจากป่าคราวนี้เพชฌฆาตได้รำดาบอีกครั้งหนึ่งและทันทีที่นายบุญเพ็งเคลิ้มเผลอดาบก็ได้ฟันเข้าที่ลำคอจนหัวขาดกระเด็นตกพื้นศพของบุญเพ็งหีบเหล็กถูกนำไปฝังไว้ในป่าช้าและภายหลังญาติของเขาก็จัดการเผาศพตามพิธีและกล่าวกันว่ารอยสักช่วงแผ่นหลังของเขาเผาไฟไม่ไหม้ญาติได้เก็บกระดูกของเขาใส่ไว้ในเจดีย์ข้างโบสถ์ของวัดแต่ช่วงหลังเจดีย์ก็ได้ถูกรื้อออกแล้วไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยไหนก็ย่อมมีคนดีคนชั่วปะปนกันไปแต่สุดท้ายแล้วเวรกรรมก็จะตามสนองคนที่คิดชั่วทำชั่วอย่างสาสมติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับรายการเรื่องเล่าหลอนในตอนของนายบุญเพ็งหีบเหล็กหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ